นี้จากเซตนะครับมันก็จะเป็นการเล่าแบบที่สองเขาเอาไว้แลกไม่ใช่สุนัขนะหมูบอกไหมว่าเป็นหมูที่มันยังยังตัวอารมณ์แบบมันแข็งแล้วมันก็ตัวร้านที่3ก็คือปลาแซลมอนอันนี้น่าจะดูออกไม่เยอะนะครับดังนั้นอันนี้คือความใส่ใจของร้านใดที่ต้องมองว่าจะตาไม่เห็นหัวงูแน่ๆนะเพราะคนเราก็ติดงูถัดมาอันนี้เป็นหัวข้อที่ผมไปฟังวิทยากรมาหลายท่านแล้วก็ผมว่ามันเป็น
Wandje.